สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาสาธิตวิธีถอดเปลี่ยนแผงไฟเลี้ยวที่ตัวกระจกมองข้างของรถยนต์นะครับเนื่องจากไฟเลี้ยวตัวนี้นะครับโดนเศษหินที่วิ่งตามท้องถนนนะครับก็เลยทำให้กระจกเป็นรอยร้าวพอกระจกเป็นรอยร้าวเสร็จเวลาฝนตกก็มีน้ำซึมเข้าไปครับทำให้แผงวงจรข้างในเสียตามไปดูกันเลยครับ
อันนี้ก็คือตัวเก่าที่ถอดออกมานะครับตัวนี้จะมีรอยแตกและน้ำเข้านะครับเป็นตะไคร้เขียวเลยซึ่งทำให้แผงวงจรไฟเลี้ยวเสียเราก็จะเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปนะครับเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับของใหม่ตอนนี้ไฟก็จะทำงานปกติแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปประกอบใส่ที่รถดูครับติดตั้งประกอบกลับไปเสร็จแล้วเหมือนเดิมพอดีวันนี้มืดหน่อยนะครับพอดีเริ่มทำตอนเย็นเราก็มาเทสตัวมอเตอร์กระจกไฟฟ้าต่อนะครับที่ตัวนี้นะครับว่าทำงานปกติหรือเปล่าเพราะเราลื้อประกอบเขาออกมาครับเริ่มจากไปทางขวาก่อนนะครับไปทางซ้ายล่างบนโอเคนะครับมอเตอร์ทำงานปกติหลังจากที่เทสครบหมดแล้วนะครับก็เทสที่มอเตอร์กระจกพับครับเปิดไฟเลี้ยวครับโอเคครับเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตัวเก่านะครับที่มีรอยแตกและน้ำซึมเข้าไปนะครับข้างในก็จะมีเสียงรู้เลยนะครับว่าวงจรพังแน่นอนโอเคครับวันนี้ก็มาทำรีวิวให้ดูเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ